สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมชิฟฟ่อนค่ะสูตรเนื้อเค้กนุ่มละมุนโรยหน้าด้วยลูกเกดและอัลมอนด์สไลด์เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นจะแช่ลูกเกดไว้ก่อนโดยการใส่น้ำร้อนลงไปสักประมาณ15นาทีจากนั้นก็นำไปเทน้ำออกแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำเสร็จแล้วจะก็จะนำกล้วยหอมและนมไปปั่นรวมกันจะใช้เป็นกล้วยแช่แข็งนะคะสีก็เลยเข้มหน่อยนำกล้วยหอมและนมไปปั่นให้เข้ากันจนละเอียดเสร็จแล้วจะก็จะนำมาเทผ่านกระชอนเทกล้วยปั่นลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโรยเทผ่านกระชอนค่ะแล้วก็ใช้ช้อนหรือไม้พายช่วยคนแบบนี้ได้จากนั้นก็ใส่ไข่แดงลงไปจะใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายแดงและเกลือกลิ่นวานิลาและน้ำมันรำข้าวสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนราแทนได้จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปจนหมดผงแป้งจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้โดยแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือและไม่ควรคนนานหากเราผสมหรือคนนานไปอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้สามารถใช้ได้ทั้งไม้พายแล้วก็ตะกร้อมือในการคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่ถาดวันนี้ใช้เป็นถาดขนาด 7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วก็เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดสูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยหากเพื่อนๆจะนำไปใส่พิมพ์วงกลมก็สามารถเลือกใช้ได้ขนาด2ปอนด์เสร็จแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้เข้ากันเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศต่อไปเราก็จะวางด้านหน้าด้วยลูกเกดที่เราแช่ไว้จนเสด็จน้ำวางได้มากเท่าที่ต้องการตามด้วยอัลมอนด์สไลด์แจ็คไม่ได้นำไปอบก่อนนะคะสามารถโรยเข้าไปได้เลยแล้วก็ให้เขาไปสุกพร้อมกับเค้กเลยค่ะพร้อมแล้วเราก็นำเข้าอบกันเลยอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมแจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเช็คสุกโดยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วเมื่อเค้กสุกแล้วก็ยกออกจากเตาเลยค่ะเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นเค้กกล้วยหอมชิฟฟ่อนสูตรนี้เนื้อนุ่มมากหอมอร่อยรสชาติหวานน้อยเพื่อนๆที่กลัวหวานไม่ต้องห่วงเลยค่ะสูตรนี้หวานน้อยมากแต่ถ้าชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะสูตรเนื้อเค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมสูตรนี้เนื้อนุ่มฟูทำง่ายมากๆเลยค่ะใครมีกล้วยหอมสุกงอมลองมาทำสูตรนี้กันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรเพื่อนๆต้องติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ